วัสดีครับผมนายกิติวัฒน์สไปปวช221เลขที่3ครับวันนี้จะมาต่อวงจรสัญญาณไฟแสงสว่างรถยนต์ครับประกอบไปด้วยไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยครับผมโดยขั้นตอนแรกนะครับต่อขั้วบวกของแบตเตอรี่ครับเข้าฟิวหลักนะครับแล้วก็ต่อออกจากฟิวหลังนะครับเข้ารีเลย์ของไฟหน้าครับแล้วก็จัมป์ฟิวหลังนะครับมายังฟิวไฟหน้าครับต่อออกจากฟิวไฟหน้ามายัง8.5ของรีเลย์ไฟหน้าครับก็87ของรีเลย์ไฟหน้าครับออกมายังไฟเข้าของไฟหน้าครับเป็นไฟเข้าแล้วก็ต่อเฮดครับคือไฟท้ายครับออกมายังไฟท้ายขวาไฟท้ายครับแล้วก็จำไปไฟท้ายขวาเลยครับออกจากไฟต่ำไฟหน้าต่ำครับไปยังไฟหน้าต่ำด้านซ้ายครับแล้วก็จำไปด้านขวาเลยครับก็ไฟหน้าสูงครับไปยังไฟหน้าสูงด้านซ้ายครับแล้วก็จำไปด้านขวาด้วยครับต่อไปก็ต่อข้อลบนะครับนี้ข้อลบไฟท้ายขวานะครับข้อลบไฟท้ายซ้ายครับจับไปดีเลยครับเข้าไปหน้าซ้ายจับไปด้านขวาครับเราจะมาลองกันนะครับอันนี้คือไฟหลีไฟท้ายนะครับอันนี้ไฟต่ำครับเปิดไฟต่ำอันนี้ไฟต่ำนะครับต่อไปเป็นไฟสูงนะครับขอทางแล้วก็เป็นไฟขอทางนะครับครับผมต่อไปเป็นวงจรไฟเลี้ยวนะครับโดยเราจะต่อจากออกฟิวหลังนะครับมายังบีของลูกกุญแจครับก็ออกจากลูกกุญแจนะครับมายังฟิวของไฟเลี้ยวครับจอออกจากฟิวไฟเลี้ยวนะครับมายังแนวแฟลชเชอร์ครับ ก
จากแฟชเชอร์นะครับมายัง GP ของประเทศนะครับก็ผ่าน GL นะครับมายังไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับต่อไปนะครับออกไฟเลี้ยวด้านขวาครับออกมายังไฟเลี้ยวขวาหน้าครับแล้วก็ย้ำไปไฟเลี้ยวขวาหลังครับก็ไฟเลี้ยวซ้ายหลังครับย้ำไปนะที่ต่อที่10ครับต่อไปเราจะมาลองกันนะครับไฟเลี้ยวซ้ายนะครับมันเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับต่อไปเป็นวงจรของไฟถอยนะครับโดยเราจะย้ำขั้ว IC นะครับมายังฟิวของไฟถอยนะครับร้อยที่ทำสอนโดนเขาบอกอยากได้เป็นยืนต่อออกจากฟิวของไฟถอยนะครับมายังลิฟต์ไฟถอยครับต่อออกจากลิฟต์ไฟถอยนะครับมายังไฟถอยซ้ายนะครับแล้วก็จำไฟถอยขวาด้วยครับ